การปฏิบัตินะถ้าเราสามารถเห็นสภาวะธรรมได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวะธรรมได้มันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปมันยากตรงที่เรามองสภาวะไม่ออกเคยรู้สึกที่ร่างกายรู้สึกที่จิตใจสภาวะธรรมที่พวกเราจะเรียนรู้คือรูปนามกายใจของเราเองบางคนสะสมความรู้ความสามารถในการปฏิบัติมามากพอจะพบว่ารู้ได้ง่ายๆรู้กายรู้ใจไม่ใช่เรื่องยากคนซึ่งสะสมมาไม่พอรู้สึกแม้มันยากเย็นแสนเข็ญโดยเฉพาะการรู้เท่าทันจิตใจตัวเองยากมากหลวงพ่อนะแต่เดิมหลวงพ่อพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆมันง่ายนะการปฏิบัตินะมันไม่ได้ยากมันยากตรงที่เราชอบคิดมากไปเองต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้หัดรู้ทันความปรุงแต่งบ่อยๆรูปธรรมนามธรรมก็เป็นธรรมะฝ่ายปรุงแต่งความปรุงแต่งในร่างกายเคยรู้ไปร่างกายมันก็เป็นธาตุมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกอย่างลมหายใจนะปรุงแต่งก้อนธาตุก้อนนี้ไว้ก้อนร่างกายเนี่ยเมื่อหยุดหายใจเมื่อไหร่ก้อนนี้ก็แตกสลายก็มีสติเห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายหายใจออกมันยากตรงไหนมัวแต่คิดว่าภาวนาจะต้องทำอะไรจะทำอย่างไรอะไรคิดเยอะไปรู้สึกไปร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกลมหายใจมันปรุงแต่งร่างกายอยู่กินอาหารแล้วก็ขับถ่ายอะไรนะรู้สึกไปยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้ร่างกายหายใจเข้ายากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้ร่างกายหายใจออกไม่ยากนี่ส่วนมากพอเริ่มหายใจก็เริ่มตั้งโจทย์เพื่อจะผูกมัดตัวเองหายใจยังไงจะสงบเริ่มบังคับแล้วเริ่มแทรกแซงแล้วเริ่มปรุงแต่งให้มากขึ้นกว่าเก่าไม่ต้องคิดมากนะหายใจไปจะสงบหรือไม่สงบก็เรื่องของจิตไม่ใช่เรื่องของเราเรามีสติเห็นร่างกายหายใจออกมีสติเห็นร่างกายหายใจเข้าไม่ไปเพ่งไปจ้องอะไรแค่รู้สึกด้วยใจธรรมดาธรรมดาร่างกายหายใจออกก็รู้ด้วยใจธรรมดาร่างกายหายใจเข้าก็รู้ด้วยใจธรรมดามันยากตรงไหนถ้าเราไม่คิดมากมันก็ไม่ยากนะพอเราหายใจไปช่วงหนึ่งใจเรามันก็สงบเองแหละเมื่อใจมันสงบมันเห็นร่างกายหายใจออกเป็นของถูกรู้ถูกดูร่างกายหายใจเข้าเป็นของถูกรู้ถูกดูมันจะเห็นในเวลาสั้นนะร่างกายไม่ใช่ตัวเราการเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่เรื่องยากอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าปุถุชนที่ไม่ได้สดับคือคนทั่วๆไปที่ไม่เคยฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ยังเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่เรานั่นมันไม่ใช่เรื่องยากนะอย่าไปคิดมาก
แค่หายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกลมหายใจนั่นแหละมันเป็นตัวความปรุงแต่งร่างกายเราเอาไว้ทำให้ร่างกายนี้คงสภาพอยู่ยากไหมไม่เห็นยากตรงไหนเลยถ้าเราคิดมากจะมานั่งหายใจจะกำหนดจิตยังไงดีให้ลมกระทบกี่ฐานนะทำไงจะสงบเร็วนะถ้าไม่สงบหายใจอยู่จะมีอุบายอะไรทำให้มันสงบเร็วอะไรเงี้ยคิดมากไปหรือทำไงจะเจริญปัญญาอะไรเงี้ยเห็นร่างกายแล้วก็มีปัญญาจะยากอะไรรู้ลงไปในร่างกายเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เห็นนะร่างกายมันแค่ของถูกรู้ถูกดูเห็นอย่างนั้นแล้วไม่ใช่เรานะอันนี้เป็นการเห็นถูกเห็นถูกก็ละความเห็นผิดว่าร่างกายคือตัวเราแต่มันเป็นคนละสเต็ปนะคนละขั้นตอนกับการละความยึดถือขั้นแรกเราแค่ละความเห็นผิดนะร่างกายนี้เป็นแค่วัตถุธาตุมีธาตุหล่อเลี้ยงเช่นลมหายใจเข้าหายใจออกมันหล่อเลี้ยงเราก็เห็นร่างกายนะมันเป็นของถูกรู้ถูกดูไปไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงส่วนขั้นจะหมดความยึดถือร่างกายเป็นอีกระดับหนึ่งอันนั้นเป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามีระหว่างความเห็นผิดว่าร่างกายคือตัวเรากับระหว่างความยึดถือในร่างกายคนละอันนะระหว่างความเห็นผิดว่าจิตใจคือตัวเรากับการละความยึดถือในจิตใจคนละอันกันนะคนละขั้นกันพระโสดาบันก็จะเห็นละความเห็นผิดได้นะกายกับใจนะไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราแต่ตรงที่จะละความยึดถือนะเป็นอีกระดับหนึ่งพระอนาคามีละความยึดถือในกายได้พระอรหันต์ถึงจะละความยึดถือจิตได้โคราณอย่ารีบร้อนนะยังไม่ต้องตั้งคำถามทำไงจะไม่ยึดกายทำไงจะไม่ยึดจิตจะไม่ยึดกายได้ก็ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นไตรลักษณ์ของกายจะไม่ยึดจิตได้ก็ต้องเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นไตรลักษณ์ของจิตมีเท่านี้แหละมันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะแต่มันขี้เกียจดูอะไรซ้ำๆมันเบื่ออย่างเราดูร่างกายเราเนี่ยรู้สึกอย่างนี้ทั้งวันเบื่ออยากไปดูซีรีส์เรื่องนี้นานๆเบื่ออยากไปดูอย่างอื่นเนี่ยมันวิ่งพล่านไปเรื่อยๆทั้งที่การจะดูกายตัวเองมันไม่ใช่ยากนะแต่มันไม่อยากดูไม่อยากไปดูของอื่นการดูจิตใจก็ไม่ใช่เรื่องยากนะแต่มันขี้เกียจดูไม่อดทนที่จะดูตรงนี้ที่พวกเราจำนวนมากแตกต่างกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อเป็นคนที่อดทนหลวงพ่อไม่ใช่คนเก่งนะไม่ได้เก่งกว่าพวกเรานะไม่ได้ฉลาดรอบรู้อะไรมากกว่าพวกเราหรอกเป็นคนระดับกลางๆไม่ถึงขนาดโง่แล้วก็ไม่ใช่อัจฉริยะสิ่งที่หลวงพ่อมีนะคือความอดทนยุคแรกยังไม่เจอหลวงปู่ดูลหลวงพ่อฝึกอานาปานสตินะหายใจไปเรื่อยหายใจเข้าพูดหายใจออกโทบางวันก็สงบบางวันก็ไม่สงบเลยนะก็ฝึกไปเรื่อยๆ22 ปีนะได้แต่ความสงบแต่ก็ยังไม่เลิกทำเรื่อยๆมาเจอหลวงปู่ดูลท่านบอกให้ดูจิต
ดูจิตตลอดนะดูจิตทั้งวันนะเท่าที่มีเวลาจะดูได้เวลาที่เราดูได้คือเวลาที่ไม่ต้องนอนหลับเกิดเวลาที่ไม่ต้องทำงานที่ใช้ความคิดนอกนั้นเราดูจิตตัวเองได้หลวงพ่อก็เฝ้ารู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิตใจไปเรื่อยจิตบางดวงก็สุขบางดวงก็ทุกข์บางดวงไม่สุขไม่ทุกข์บางดวงเป็นกุศลเฉยๆรู้เนื้อรู้ตัวเฉยๆบางดวงเป็นกุศลแล้วเจริญปัญญาด้วยดูความเป็นไตรลักษณ์ของกายของใจไปบางดวงต้องบิ้วให้เกิดจิตผู้รู้เนี่ยบางช่วงจิตเราหมดแรงก็ต้องหาทางทำให้มันเกิดขึ้นทำสมาธิทำอะไรไปฝึกเรื่อยๆในสุดตัวรู้เกิดอัตโนมัติไม่ต้องบิ้วให้เกิดมันเกิดเองเนี่ยค่อยๆเรียนมันจะมีพัฒนาการทีก็เห็นจิตโลภเห็นจิตโกรธเห็นจิตหลงเห็นจิตฟุ้งซ่านเห็นจิตหดหู่บางทีก็เห็นจิตรู้อยู่ที่จิตบางทีก็เห็นจิตเคลื่อนเข้าไปรู้อารมณ์อย่างอื่นภายในบางทีก็เห็นจิตออกไปรู้อารมณ์ภายนอกเห็นนิมิตผีสางนางไม้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เห็นจิตวิ่งไปดูรูปทางตาวิ่งไปฟังเสียงทางหูไปดมกลิ่นทางจมูกไปรู้รสทางลิ้นอะไรนะไปรู้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวทางร่างกายเห็นจิตทำงานทางตาหูจมูกลิ้นกายใจบางทีก็เห็นจิตเป็นสุขเป็นทุกข์เฉยๆบางทีก็เห็นจิตเป็นกุศลเป็นอกุศล หัดรู้หัดดูนะลืมคำว่าจะดูไปทำไมคำว่าขี้เกียจดูไม่เคยเกิดขึ้นเลยขยันดูรู้สึกสนุกที่ได้เรียนรู้มีความพึงพอใจที่จะได้อ่านจิตตนเองตัวนี้คือฉันทะนะเรามีความพึงพอใจที่จะอ่านจิตใจตัวเองการพึงพอใจในการทำสิ่งที่ดีงามนะเรียกว่าฉันทะเมื่อฉันทะเกิดก็ขยันดูไม่ขี้เกียจดูมีวิริยะแล้วการที่เราคอยสังเกตจิตของเรานะเวลาอกุศลมีอยู่เราสังเกตเห็นปุ๊บอกุศลดับในขณะที่เรารู้เท่าทันจิตตัวเองอยู่นะอกุศลใหม่ไม่เกิดในขณะที่เรารู้เท่าทันจิตใจตนเองนะกุศลได้เกิดแล้วต่อไปกุศลก็แก่กล้าขึ้นฝึกรู้บ่อยๆกุศลก็เจริญขึ้นกลายเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาไม่รู้สึกว่าขี้เกียจดูนะแต่ก็มีเหมือนกันบางทีก็จิตมันยังหลงโลกอยู่ทีก็ยังอยากดูหนังอยากอะไรเงี้ยแต่เพลงนี้ไม่ชอบฟังอยากดูหนังอยากอะไรนะอ่านหนังสืออย่างเงี้ยที่อยากทำทีก็เบื่อบางทีก็ขี้เกียจในการที่จะดูแต่จุดเด่นของหลวงพ่อก็คือเบื่อก็รู้ว่าเบื่อขี้เกียจก็รู้ว่าขี้เกียจไม่ยอมขี้เกียจนานนะอดทนนะการอ่านจิตใจตัวเองหรือการมีสติอ่านร่างกายตัวเองไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่เราต้องดูอะไรซ้ำแล้วซ้ำอีกวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าต้องอดทนมากๆเลยเหมือนเราอ่านหนังสือเล่มเดิมนะอ่านอยู่นั่นแหละมีหนังสืออยู่เล่มเดียวแล้วอ่านทุกวันนะทนได้ไหมก็เบื่อเห็นไหมเบื่อหลวงพ่อไม่เลิกเนี่ยหลวงพ่อต่างกับพวกเราตรงเนี้ยท้อใจมีไหมบางทีก็ท้อนะแต่ตั้งแต่หันมาดูจิตดูใจนะคำว่าท้อไม่มีสู้ตายเลยมันสนุกพอมันสนุกซะอย่างเดียวนะมันมีฉันทะมันไม่ขี้เกียจดูมันไม่เบื่อที่จะดูไอ้ที่ขี้เกียจดูเนี่ยก่อนที่จะรู้การดูจิตนั่งสมาธิไปเรื่อยๆบางทีก็ขี้เกียจบางทีก็เบื่อแ
แต่ตั้งแต่ดูจิตเป็นนะมันมีฉันทะจิตอยู่กับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำไมเราไม่รู้จักมันจิตนั้นมันทำงานได้วิจิตรพิสดารเหลือเกินไปทำงานทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้จิตมันมีความหลากหลายเป็นกุศลก็ได้เป็นอกุศลก็ได้กุศลก็มีหลายอย่างนะบางทีเรามีศรัทธาในพระพุทธเจ้าบางวันศรัทธาก็ตกนะบางทีเรามีความเพียรบางทีเราก็ขี้เกียจอะไรเงี้ยใจมันก็เบื่อเบื่อก็ไม่เลิกนะค่อยเรียนลงไปเรื่อยๆเราจะเห็นนะองค์ธรรมที่เป็นกุศลนะศรัทธาวิริยะสติปัญญาเนี่ยก็เกิดดับได้นะเห็นมันไปเรื่อยๆแต่สนุกที่จะเห็นแล้วมันเบื่อได้ไงเวลาที่เราเจริญวิปัสสนานะถึงจุดหนึ่งบางทีมันเกิดความรู้สึกเบื่อขึ้นมามันเบื่ออะไรมันเบื่อสุขเท่ากับที่เบื่อทุกข์เบื่อดีเท่ากับที่เบื่อชั่วมันมีนะเบื่อแต่เบื่ออย่างนี้เกิดจากการที่เราเจริญปัญญาแต่เบื่อแล้วทำไงเบื่อเราไม่เลิกเบื่อเราก็ดูจิตมันเบื่อก็รู้ไม่ให้ความเบื่อมันครอบงำจิตเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆมันไม่ยากนะอดทนอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่านกายอ่านใจของตัวเองซ้ำไปเรื่อยๆพระพุทธเจ้าสอนสติปัฏฐานท่านหนึ่งบอกให้รู้เนืองๆรู้เนืองๆไม่ใช่นานๆรู้ทีหนึ่งไม่ใช่นั่งจ้องแต่รู้เนืองๆรู้กายในกายกายหายใจออกกายหายใจเข้ารู้สึกไปรู้เนืองๆไม่ถึงขนาดนั่งจ้องนั่งเพ่งร่างกายจ้องร่างกายหายใจออกจ้องร่างกายหายใจเข้านั่นไม่ใช่นั่นเครียดรู้ได้ใจปกติคอยรู้ไปได้ๆนะเราจะเห็นนะร่างกายเราก็เป็นของที่ถูกปรุงแต่งมีลมหายใจปรุงแต่งอยู่เสมอขาดลมหายใจร่างกายก็แตกสลายจิตใจเราก็ถูกปรุงแต่งอยู่เสมอสิ่งที่มาปรุงแต่งใจเราคือสัญญากับเวทนาสองตัวนี้จะมาปรุงทำให้จิตเกิดความปรุงดีปรุงชั่วขึ้นมาค่อยๆเรียนค่อยๆสังเกตไปสุดท้ายก็รู้นะร่างกายมันก็แค่ของปรุงแต่งจิตใจมันก็แค่ของปรุงแต่งของปรุงแต่งมันมีลักษณะยังไงมีลักษณะไม่คงที่ไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับของปรุงแต่งมีลักษณะยังไงอีกมีลักษณะถูกบีบคั้นให้แตกสลายต้องคอยรักษาอย่างเวลาจิตของเราเป็นผู้รู้เนี่ยตัวผู้รู้เนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายให้กลายเป็นผู้หลงอะไรเงี้ยเราต้องคอยสังเกตคอยรู้คอยไปแต่ไม่ถึงขนาดคอยประคองเอาไว้นะตรงที่พยายามประคองอยากประคองตัวนั้นตัวผู้รู้ตายไปเรียบร้อยแล้วกลายเป็นตัวโลภขึ้นมาแทนแล้วสังเกตเอาเมื่อเช้าก่อนจะออกมาเทศน์หลวงพ่อยังพูดกับพระอาจารย์อาเลยบอกจะเทศอะไรดีจิตใจไม่มีธรรมะจิตใจว่างๆพระอาจารย์บอกเทศอะไรก็เทศเถอะนะดูไม่ให้กำลังใจเลยนะแล้วพระอาจารย์ก็บ่นมันก็แปลกนะตัวผู้รู้เนี่ยเราสร้างมันขึ้นมาด้วยความยากลำบากนะสุดท้ายเราก็ต้องทำลายมันด้วยความยากลำบากอีกนะก็ต้องหัดนะทีแรกเรามีแต่ผู้หลงมีผู้หลงหลงอะไรหลงความปรุงแต่งหลงว่าร่างกายนี้คือตัวเราเวลามีความสุขความทุกข์ก็เราสุขเราทุกข์เวลาโลภโกรธหลงก็มีเราอีกนะ
ตัวจิตใจก็เป็นเราเราอย่างโน้นเราอย่างนี้ทั้งวันมันมีแต่หลงตื่นมาก็หลงไปจนหลับนะทุกวันก็อยู่กับความหลงนะเราจะต้องตัดตอนความหลงให้ขาดตัวที่จะตัดตอนความหลงให้ขาดก็คือตัวรู้ที่เราฝึกให้มีตัวรู้ไม่ใช่เพื่อจะเอาตัวรู้นะแต่เพื่อจะให้เห็นว่าความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างความสุขเกิดขึ้นความทุกข์เกิดขึ้นแล้วจิตเราหลงไปอยู่ในโลกของความคิดความฝันนะเดี๋ยวหลงไปทางตาเดี๋ยวหลงทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจมีแต่หลงกับหลงมันจะไม่มีทางเห็นเลยว่าขันธ์ห้ากายนี้ใจนี้อะไรไม่ใช่เราอะไรไม่เห็นหรอกเพราะมันมีแต่หลงตัวหลงมันปิดบังความจริงเราก็เลยต้องฝึกให้ได้ตัวรู้ขึ้นมาวิธีฝึกให้ได้ตัวรู้สอนทุกวันเลยนะสอนแล้วสอนอีกอันหนึ่งเข้าฌานให้ได้ซึ่งเรายุคนี้เล่นยากถ้าได้ถึงฌานที่สองตัวผู้รู้จะเด่นดวงขึ้นมาเลยและยิ่งฌานสูงขึ้นนะตัวรู้ก็ยิ่งแข็งแรงเวลาออกจากฌานมาเนี่ยตัวรู้จะเด่นดวงอยู่ได้หลายวันไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องรักษาแต่พวกเราทำฌานไม่เป็นก็ใช้อีกวิธีใส่สติรู้ทันความปรุงแต่งของใจตัวเองนะรู้ไปเรื่อยๆรู้ทันความปรุงแต่งของกายก็ได้ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกนะแล้วพอมันหลงลืมที่จะรู้ร่างกายนะเราเคยฝึกที่จะรู้สึกร่างกายหายใจออกหายใจเข้าพอมันหลงลืมร่างกายแป๊บเดียวมันก็จะกลับมารู้สึกได้อย่างเราเคยฝึกหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกเนี้ยต่อมาเราไปเห็นสาวสวยจิตเราเกิดราคะขึ้นขณะนั้นเราลืมการหายใจแล้วเราไปมองสาวแม้ความรู้สึกชอบมันเกิดนะหัวใจเต้นตุ๊บลมหายใจแรงขึ้นจังหวะหายใจเปลี่ยนปุ๊บสติเกิดเลยเพราะเราเคยฝึกรู้การหายใจมาจนชำนาญจังหวะการหายใจเปลี่ยนนิดเดียวสติเกิดเลยรู้ทันนะเอานี่มันหลงเลยนะตรงที่เรารู้ทันสภาวะที่กำลังเป็นนะตัวผู้รู้จะเกิดขึ้นสภาวะอะไรก็ได้ถ้าเรารู้ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าพอเราลืมนะหลงไปแล้วก็จังหวะการหายใจเปลี่ยนสติจะเกิดเองเลยจิตจะรู้ตัวขึ้นมาตื่นขึ้นมาหรือจิตใจเรานะเราเคยอ่านมันสุขบ้างมันทุกข์บ้างเฉยๆบ้างเรารู้ทันความปรุงแต่งที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆพอเราหลงจิตมีความทุกข์ขึ้นมาปุ๊บทุกข์ดูง่ายกว่าสุขนะอย่างดูเวทนาเนี่ยทุกข์มันดูง่ายกว่าสุขเฉยๆนี่ดูง่ายดูยากที่สุดเลยเฉยๆงั้นทีแรกเราจะเห็นทุกข์ก่อนพอใจเราทุกข์ขึ้นมาแน่นขึ้นมาก็มีสติรู้ทันอย่างสมมติเรากำลังเผลออยู่นะแล้วใจมันโมโหโกรธขึ้นมาเวลาโกรธขึ้นมานะใจมันมีความทุกข์เกิดร่วมด้วยนะเราเคยดูความทุกข์ความสุขของจิตใจชำนาญพอโกรธปุ๊บใจมันมีความทุกข์ขึ้นมาแล้วมันก็เห็นมีสติรู้ทันขึ้นมาโอ้ยจิตมีความทุกข์แล้วนะจะเห็นในนี้สติเกิดเองทันทีที่รู้ว่ามีความทุกข์จิตจะดีดผางขึ้นมาตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้เลยส่วนที่ครูบาอาจารย์สอนส่วนใหญ่ให้ดูหลงเพราะหลงเนี่ยเกิดบ่อยที่สุดแต่ก็ดูยากเหมือนกันแหละต้องหัดค่อยๆฝึกอย่างเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะจิตหลงไปคิดรู้ทันฝึกเรื่อยๆจิตถลำลงไปเพ่งไปจ้องภายในนะอารมณ์กรรมฐานบ้างอะไรที่แปลกปลอมไหวๆขึ้นข้างในบ้างจิตไหลไปเพ่งไปจ้องรู้ทันตรงที่เรารู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมาเนี่ยรู้ทันหลงแล้วจิตจะดีดผางขึ้นมาเป็นผู้รู้นะ
พอมีจิตเป็นผู้รู้คราวนี้การภาวนาจะง่ายแล้วเราจะเห็นร่างกายหายใจไม่ใช่เราหายใจเราจะเห็นว่าร่างกายมีความสุขความทุกข์ไม่ใช่เราสุขเราทุกข์เราจะเห็นว่าจิตใจมีความสุขมีความทุกข์มีความเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ใช่เราสุขเราทุกข์เราเฉยเฉยนะเราจะเห็นว่าจิตใจเป็นกุศลไม่ใช่เราเป็นกุศลเห็นจิตใจโลภโกรธหลงไม่ใช่เราโลภโกรธหลงเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวรู้นะมันกลายเป็นเราไปหมดละกลายเป็นเรากระทบอารมณ์ปุ๊บไม่มีตัวรู้มีตัวหลงโกรธขึ้นมาไม่เห็นนะจะไปเห็นคนที่ทำให้โกรธรักขึ้นมาไม่เห็นว่าจิตกำลังรักจะไปมองให้สิ่งที่เรารักนะจะไปอย่างนั้นงั้นเราต้องฝึกนะฝึกเรื่อยๆฝึกไปรู้ทันความปรุงของจิตไปนะร่างกายมันก็ของปรุงแต่งนะลมหายใจเป็นตัวปรุงแต่งร่างกายรู้ไปวิตกวิจารเป็นตัวปรุงแต่งคำพูดนะสัญญาเวทนาเป็นตัวปรุงแต่งจิตทำให้จิตเกิดเป็นกุศลอกุศลทั้งหลายนะอาศัยสัญญาเวทนาค่อยๆเรียนนะไม่ต้องเรียนรู้ทีเดียวทั้งหมดที่หลวงพ่อบอกหรอกขั้นแรกก็หัดไปดูไปร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกนะแล้วต่อมาพอจิตมันมีกำลังขึ้นมามันจะเห็นว่าร่างกายเป็นของถูกรู้ตรงที่ร่างกายเป็นของถูกรู้จิตผู้รู้มันจะเกิดขึ้นแล้วงั้นจิตกับร่างกายจะแยกออกจากกันเนี่ยมันเริ่มเดินปัญญาแล้วเริ่มแยกรูปแยกนามได้แล้วถัดจากนั้นจะเห็นนะร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันนี้ขึ้นวิปัสสนาแล้วถ้าเราเห็นว่ากายเป็นอันหนึ่งใจเป็นอันหนึ่งนะอันนี้ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาเป็นปัญญาเบื้องต้นถ้าเห็นกายแสดงไตรลักษณ์เห็นจิตแสดงไตรลักษณ์อันนั้นขึ้นวิปัสสนาแต่ก่อนจะขึ้นวิปัสสนาได้ก็เห็นกายเห็นใจก่อนเห็นว่ามันเป็นโคละอันกับจิตงั้นการเจริญปัญญานะถ้าเราไม่มีจิตผู้รู้ไม่ได้เจริญปัญญาจริงมีคนบอกทำวิปัสสนานะมีคอร์สวิปัสสนาเยอะแยะเลยนะมันไม่เป็นวิปัสสนาหรอกนะไปกลายเป็นสมถะไปหมดนะแล้วนึกว่าวิปัสสนาเพราะจึงไม่ได้มีจิตเป็นคนรู้อย่างสอนกันนะว่าแยกรูปนามต้องแยกรูปแยกนามได้มีนามรูปปริเฉทญาณเนี่ยเริ่มเดินปัญญาขั้นแรกบอกยกเท้าก็รูปหนึ่งยกย่างเท้าก็รูปหนึ่งเหยียบลงไปก็รูปหนึ่งอันนี้มันแยกรูปกับรูปมันไม่ใช่แยกรูปกับนามเลยเห็นว่าท้องพองก็อันหนึ่งท้องยุบก็อันหนึ่งอันนี้มันก็คือรูปกับรูปนะหายใจออกก็อันหนึ่งหายใจเข้าก็อันหนึ่งอันนี้ก็คือรูปกับรูปนี่ต้องให้ฝึกให้ได้มีจิตเป็นผู้รู้ขึ้นมาก่อนถึงจะเรียกว่าแยกรูปแยกนามได้ก็จะเห็นนะร่างกายที่มันนั่งอยู่ร่างกายที่มันหายใจอยู่มันเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดูใครเป็นผู้รู้ผู้ดูว่าจิตนั่นแหละเป็นผู้รู้ผู้ดูนี่คือการแยกรูปแยกนามตัวจริงนะเกือบ100 นะของคนที่บอกทำวิปัสสนาไม่ได้ทำวิปัสสนาหรอกไม่ได้ทำจริงได้สมาธิแล้วพอเกิดนิมิตต่างๆขึ้นมาก็คิดว่าบรรลุมรรคผลกันก็หลงกันนะมันเห็นพอเห็นว่างๆเลยวันนี้เห็นว่างๆได้โสดาว่างครั้งที่2ได้สกทาคาครั้งที่3ได้อนาคาว่างครั้งที่4เป็นพระอรหันต์เอากลับบ้านก็ร้ายเหมือนเดิมบางทีร้ายกว่าเดิมอีกนะถ้าพวกติดสมาธินะงั้นเราไม่ต้องคิดเยอะเริ่มต้นง่ายๆไปก่อนนะฝึกให้เรามีสติรู้สึกกายรู้สึกใจไปรู้สึกนะแล้วถ้าสติเราเกิดจริงนะสมาธิคือความตั้งมั่นจะเกิดจิตจะเป็นผู้รู้ขึ้นมาเพราะงั้นเวลาสมมติเราหายใจนะอย่างหลวงพ่อทำมาทางหายใจหลวงพ่อก็เลยยกตัวอย่างทีไรก็หายใจเป็นหลักนะเราใช้กรรมฐานอื่นก็ได้เห็นท้องพองเห็นท้องยุบอย่าไปถลำลงไปจ้องมันรู้สบายๆแล้วก็เห็นว่าท้องพองก็ถูกรู้ท้องยุบก็ถูกรู้ถ้าอย่างนี้ไปได้นะไปได้เหมือนกัน
ไม่ต่างกันหรอกกรรมฐานอะไรนะถ้าจับหลักให้แม่นนะว่าอันหนึ่งเป็นผู้รู้อันหนึ่งเป็นสิ่งที่ถูกรู้สิ่งที่เป็นผู้รู้ก็คือจิตสิ่งที่ถูกรู้เรียกว่าอารมณ์อารมณ์อาจจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้แล้วแต่ความถนัดงั้นฝึกนะค่อยๆฝึกไม่ยากเอาอีกแล้วเห็นไหมพูดออกมาจากจิตใต้สำนึกไม่ยากแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะไม่ยากแต่ดูพวกเราทำไมมันยากเพราะพวกเราไม่มีจิตที่ตั้งมั่นพวกเราไม่มีสติที่แท้จริงอย่างเวลาเราลงมือปฏิบัตินะเริ่มต้นมีโลภะแล้วอยากปฏิบัติโลภปฏิบัติแล้วจะต้องรู้ต้องเห็นต้องเป็นต้องได้ต้องดีอะไรนะมีแต่คำว่าต้องอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ห้ามฟุ้งซ่านนะมีแต่คำว่าต้องกับคำว่าห้ามมันไม่ใช่คำว่ารู้เพราะเวลารู้สึกกายก็รู้สึกไปร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกไปรู้สึกไปรู้สึกไปแล้วต่อไปมันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเห็นคนอื่นหายใจละไม่ใช่เราหายใจแล้วร่างกายมันจะไม่เป็นเราแล้วมันเป็นของถูกรู้ถูกดูเนี่ยมันแยกกายกับจิตออกจากกันได้โคละอันกันเวลาเราไปทำฟันนะหวาดเสียวใช่ไหมเสียงตึงตังโครมครามดังลั่นเลยนะแล้วหมอมาจิ้มจับเราทางอ้าปากเมื่อยจะแย่เลยนะจิ้มตรงโน้นจิ้มตรงนี้หวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชำนิชำนาญในการภาวนาเราเห็นนะร่างกายที่นอนอ้าปากอยู่นั่นก็อันหนึ่งนะความเจ็บที่เกิดขึ้นก็อันหนึ่งความสะดุ้งหวาดเสียวก็เป็นอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องทางจิตใจแล้วนะแล้วก็จิตมันเป็นคนรู้คนเห็นเนี่ยมันแยกขันได้นะเวลาทำฟันนะไปฝึกนะตอนทำฟันนี่ดีมากเลยเพราะอารมณ์มันรุนแรงมากเลยไม่ต้องรอว่าถูกรถชนแล้วจะค่อยแยกขันนะฝึกไปเรื่อยๆบางทีมันเจ็บมากจริงๆไม่ไหวแล้วก็ใช้สมถะกำหนดจิตเอาไว้ที่หัวแม่เท้าไหมหมอไม่ยุ่งกับหัวแม่เท้าเราอะจิตเราไปอยู่ที่หัวแม่เท้าแล้วจิตไม่ได้มาสนใจอยู่ที่ปากนะไม่รู้สึกแล้วความรู้สึกเหลือเบาบางเหลือแผ่วๆถ้าชำนาญจริงไม่รู้สึกนี่ค่อยๆฝึกนะแยกขันไปเรื่อยๆรู้ทันความปรุงแต่งของกายความปรุงแต่งของจิตลมหายใจนี่แหละเป็นตัวความปรุงแต่งของร่างกายเราขาดลมหายใจเมื่อไหร่ร่างกายก็หยุดก็แตกสลายเพราะฉะนั้นเราเห็นร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายเป็นของถูกรู้ถูกดูเหมือนเห็นคนอื่นหายใจนะค่อยๆฝึกไม่ชอบหายใจก็อาจจะยืนเดินนั่งนอนร่างกายที่กำลังนั่งขณะนี้กำลังนั่งอยู่รู้สึกยากไหมที่จะรู้สึกว่าร่างกายกำลังนั่งต้องกำหนดจิตไหมถึงจะรู้ว่าร่างกายนั่งไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็นั่งอยู่นี่แหละก็รู้สึกอย่างนี้แหละร่างกายมันนั่งอยู่ก็รู้สึกนะหรือร่างกายมันเคลื่อนไหวนี่มันเคลื่อนไหวนะรู้สึกอย่าไปเพ่งอย่าไปจ้องมันนะอย่าไปเอาเป็นเอาตายเอาแค่รู้สึกแล้วก็อย่าลืมมันนะฝึกเรื่อยๆต่อไปเราก็จะรู้ทันความปรุงแต่งของกายนะร่างกายเป็นของไม่เที่ยงร่างกายหายใจออกไม่เที่ยงร่างกายหายใจเข้าไม่เที่ยงร่างกายยืนเดินนั่งนอนไม่เที่ยงร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ใช่ตัวเราเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุร่างกายที่หายใจออกก็มีแต่ความทุกข์ก็ต้องหายใจเข้าแล้วก็มีความทุกข์ก็ต้องหายใจออกร่างกายนั่งนานๆก็ทุกข์ก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถนอนนานๆก็ทุกข์ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆก็ทุกข์หยุดนิ่งนานๆก็ทุกข์นะดูลงไปร่างกายก็มีแต่ทุกข์งั้นเรามีสติรู้สึกอยู่ในกายนะมีจิตเป็นคนรู้คนเห็นเราก็จะเห็นร่างกายเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่พอจิตเราเป็นคนรู้คนเห็นนะแล้วมีอะไรแปลกปลอมมีความปรุงแต่งทางใจเกิดขึ้น
มันปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วเราจะเห็นนะความปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงดีปรุงชั่วเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่จิตจิตเป็นคนเห็นนะนี่เราก็แยกนามได้อีกนะแยกนามละเอียดออกไปอีกในที่สุดเราก็จะเห็นนะจิตสุขก็ชั่วคราวจิตทุกข์ก็ชั่วคราวจิตเป็นกุศลอกุศลก็ล้วนแต่ชั่วคราวอันนี้คือการเห็นความไม่เที่ยงของนามธรรมของจิตส่วนการเห็นทุกข์นะเห็นทุกข์เนี่ยจะทำได้ดีนะถ้าเราทรงสมาธิมากพออย่างจิตใจเรามีความสุขนะแต่สุขอันเนี้ยเป็นสุขจากสมาธินะเรามีสติรู้ลงไปเราจะเห็นนะความสุขเนี่ยค่อยๆถูกบีบคั้นให้แตกสลายบางทีก็ถอยออกมากลายเป็นปีติไม่สุขแล้วหวือหวานะบางทีก็ประณีตเข้าไปกลายเป็นอุเบกขานะเนี่ยมันทนอยู่ไม่ได้ความสุขก็ทนอยู่ไม่ได้นะจิตที่สุขก็ทนไม่ได้จิตที่ทุกข์ก็ทนไม่ได้จิตที่ดีก็ทนอยู่ไม่ได้จิตที่ชั่วก็ทนอยู่ไม่ได้ตรงที่จะเห็นทุกข์ของนามธรรมนะจะทำได้ดีถ้าสมาธิเรามากพอถ้าเราทรงฌานอะไรเงี้ยนะจะเห็นชัดอย่างตัวที่แหมมันมีความสุขที่สุดเลยนะเป็นตัวสุดยอดของจิตนะก็คือตัวจิตผู้รู้นั่นแหละเป็นยอดของจิตเลยดีที่สุดเลยจิตคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่ถ้าเราทรงฌานนะจิตมันก็จะมีเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่เกือบตลอดเวลานี่ถ้าเราภาวนาเรื่อยๆนะสติสมาธิปัญญาเราแก่รอบเนี่ยเราก็จะเห็นนะจิตที่ทรงสมาธิอยู่ทรงฌานอยู่กำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายไปตัวจิตผู้รู้เองนะก็ตกอยู่ใต้กองทุกข์นะตัวจิตผู้รู้ที่เป็นของดีของวิเศษของสุดยอดในสังสารวัฏนะในโลกธาตุนะไม่มีอะไรประเสริฐเท่าตัวจิตผู้รู้เลยนะโดยเฉพาะจิตผู้รู้ที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นตัวที่เป็นจิตชนิดที่เลิศที่สุดเลยเป็นจิตผู้รู้ที่ประกอบด้วยปัญญาแต่ว่าถ้าเราภาวนานะถึงจุดหนึ่งซึ่งกำลังมันพอแล้วศีลสมาธิปัญญาแก่รอบแล้วเนี่ยตัวจิตผู้รู้มันจะพลิกตัวทีเดียวนะจากตัวที่มีความสุขที่สุดนะจะกลายเป็นตัวทุกข์ที่สุดเลยไม่มีจิตดวงไหนทุกข์เท่าดวงจิตผู้รู้เลยนะถึงตรงนั้นนะที่เราจะปล่อยวางตัวจิตผู้รู้ได้นี่สำหรับคนทรงฌานนะถ้าคนไม่ได้ชำนาญในฌานก็เห็นเลยจิตผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดหรือจิตเป็นผู้รู้ก็บังคับมันไม่ได้เดี๋ยวมันก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันผลออกมาเท่าเทียมกันนี่แต่ลีลาการปฏิบัติของแต่ละคนมันแตกต่างกันนะเพราะเงื่อนไขพื้นฐานของแต่ละคนไม่เท่ากันเท่านั้นแหละแต่สุดท้ายความบริสุทธิ์ที่เข้าถึงนั้นก็เป็นอันเดียวกันความบริสุทธิ์นะเป็นสิ่งเดียวนะที่สาวกสามารถมีได้เท่ากับพระพุทธเจ้าคุณงามความดีนอกจากนี้ไม่มีทางเท่าพระพุทธเจ้าเลยอย่างพระปัญญาที่คุณนะเราอย่างกับแสงหิ่งห้อยนะปัญญาของเราที่ว่ารู้เยอะแยะนะเรารู้ตัวเลยว่าที่กอบมากเลยเทียบกับพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างพอเราภาวนานะเราเข้าใจพระนิพพานแล้วไม่มีการกำหนดจิตเข้านิพพานนะนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยถ้ายังทำจิตยังไงจะทรงพระนิพพานยังไม่จบหรอกนะพอจิตเราเข้าถึงตัวนี้แล้วนะมันเข้าถึงความว่างความสงบที่แท้จริงไม่มีอะไรปรุงแต่งเสียดแทงได้มันมีความสุขอันมหาศาลนะเป็นความสุขที่ไม่มีอะไรเหมือนไม่ใช่สุขอย่างโลกไม่ใช่สุขอย่างฌานสมาบัติในตำรานะเขาเรียกความสุข
อย่างโลกนี้เรียกกามสุขนะเป็นความสุขที่มีอามิตรคือมีกามมาล่อฌานสมาบัติก็เป็นความสุขที่ไม่มีอามิตรนิพพานมันเหนือกว่านั้นอีกนะมันเหนือกว่านั้นอีกมันไม่ต้องมีอารมณ์อื่นมาเพราะตัวนิพพานมีความสุขเป็นอารมณ์ที่มีความสุขในตัวเองอยู่แล้วนิพพานังปรมังสุขขังนั้นจิตไม่ได้ทำอะไรนะจิตเราไม่ต้องทำอะไรนี่ถ้าเราปล่อยวางจิตได้เราก็เข้ามาถึงตัวนี้เราปล่อยวางจิตได้ว่าเราเห็นทุกข์เห็นโทษของจิตเห็นไตรลักษณ์นะปล่อยวางกายได้ก็เพราะเห็นทุกข์เห็นโทษของกายเห็นไตรลักษณ์นั่นแหละนี่ขั้นแรกแยกกายแยกจิตให้ได้แยกนามธรรมทั้งหลายนะพวกเจตสิกกับจิตแยกออกจากกันสุขทุกข์ดีชั่วไม่ใช่จิตค่อยๆหัดดูไปหัดสังเกตไปพอแยกแล้วต่อไปไม่เห็นสภาวะธรรมทั้งหลายล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมทั้งจิตล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปแล้วก็จะรู้ความจริงว่าไม่มีเรานะตรงที่มันไม่มีเราอย่างแท้จริงนะเป็นพระโสดาบันแล้วก็การภาวนาถัดจากนั้นก็ภาวนาเหมือนเดิมแหละมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางภาวนาอย่างเดิมไม่ใช่ไปนั่งปรุงแต่งส่วนใหญ่ก็คือทำยังไงนะจิตจะบรรลุพระอรหันต์หรือพอคิดว่าบรรลุพระอรหันต์แล้วทำไงจะทรงอยู่ได้นะนี่ก็ปรุงแต่งไม่เลิกนะถ้าเราสามารถชำนิชำนาญรู้ทันความปรุงแต่งได้เราจะไม่โดนหลอกงั้นเราจะหลอกให้วิ่งหานิพพานไปเรื่อยๆนิพพานต้องเป็นอย่างนั้นนิพพานต้องเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกอยู่แล้วนิพพานเป็นอะไรนิพพานเป็นความสงบสันตินิพพานเป็นบรมสุขนิพพานว่างตัวนี้ไม่ใช่ว่างเปล่านะโลกธาตุก็มีอยู่อย่างนี้แหละแต่ใจเนี่ยมันไม่เข้าไปปรุงแต่งไม่เข้าไปก่อเกี่ยวไม่เข้าไปยึดถือมันก็เห็นโลกทั้งโลกว่างนะมองเข้าไปก็เห็นแต่ว่างมองลงในกายก็ว่างมองลงในจิตก็ว่างเนี่ยค่อยๆฝึกแล้ววันหนึ่งก็จะรู้จะเห็นเป็นลำดับไปที่หลวงพ่อสอนเนี่ยมันหลวงพ่อให้แผนที่ไว้อันหนึ่งนะที่พวกเราจะต้องเดินไปทีแรกก็หัดแยกรูปนามแยกกายแยกใจไปฝึกเรื่อยๆก็จะเห็นความจริงของกายของใจวันนี้สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะต้นเลยจนถึงวิมุตติญาณทัศนะสอนวิมุตติแล้วหลุดพ้นแล้วเป็นยังไงหลวงพ่อก็เรียนมาจากครูบาอาจารย์แล้วไม่ได้เก่งบอกแล้วไม่ใช่คนเก่งแต่ทนถ้าเราทนได้เราก็จะได้แก่นทนไม่ได้ก็ไม่ได้แก่นได้แต่เปลือกผู้ใดทนได้ก็จะได้แก่นยากไปหน่อยนะอันเนี้ยเทศเอาไว้ให้พวกเราใช้เป็นแผนที่นะเนี่ยคลำทางของเราไปข้างหน้าวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะต่อไปตรวจกันบ้านเบอร์หนึ่งสังเกตว่าหากจิตตั้งมั่นเป็นกลางจะเห็นความปรุงแต่งวางลงได้ความสุขผุดขึ้นอะไรผุดนะความสุขผุดขึ้นเมื่อเข้าฌานกำลังจะแก่กล้าขึ้นเป็นอุเบกขาดูไปหลายปีเห็นสัจธรรมเจอทุกข์ยิ่งวางลงง่ายเข้าใจความไม่มีอะไรรู้สึกสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีผลต่อใจไม่ได้ทุกข์ร้อนขอหลวงพ่อแนะการปฏิบัติที่ทำให้สามารถวางจิตลงได้มากขึ้นค่ะจิตมันยังติดสุขอยู่นะตัวนี้ดูออกไหม
อยู่ที่รู้ทันนะจิตเรายังติดสุขอยู่ถ้าเรารู้ทันมันก็วางสุขของสมาธิก็มีนะแต่ของเบอร์หนึ่งนะสุขกับโลกนี่มันก็ยังติดอยู่นะมันก็ยังอยู่ดูออกไหมตัวเนี้ยดีภาวนาได้ดีมากๆเลยนะเบอร์หนึ่งเก่งมากใจพองแล้วรู้สึกไหมเนี่ยหัดดูอย่างนี้นะความปรุงแต่งใดๆเกิดขึ้นในจิตใจรู้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้เพ่งเอาไว้แล้วรวบจิตเข้ามาแล้วจิตที่เป็นผู้รู้จิตธรรมดาธรรมดาตรงนี้ไม่ใช่ตัวนี้เป็นจิตที่เราตั้งให้นิ่งๆขึ้นมานะนี่ก็แค่ความปรุงแต่งอันหนึ่งนะไม่ต้องพยายามไม่ปรุงรู้ว่าปรุงไม่ต้องแก้ตรงที่แก้ก็คือปรุงเก่งนะเบอร์หนึ่งอ่ะภาวนาได้ดีมากๆเลยถูกใจเบอร์หนึ่งเห็นไหมมันยังมีทุกข์ขึ้นมาเมื่อกี้แวบเห็นไหมเนี่ยทุกข์ความทุกข์มันซึมเข้ามานะสังเกตไหมมันย้อมใจเราได้ใจเราหมองลงตัวนี้ดูออกไหมเนี่ยดูอย่างนี้นะรู้ไปเรื่อยๆทีละช็อตทีละช็อตภาวนาดีมากๆเลยนะใช้ได้เบอร์สองเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งไม่ต้องรีบร้อนนะถ้ารีบเราเสียมีสติรู้กายรู้ใจไปเรื่อยๆเหมือนเรากินข้าวไม่ต้องรีบกินเดี๋ยวสำลักถึงเวลามันก็อิ่มเองแหละเบอร์สองปฏิบัติโดยการนั่งสมาธิพร้อมพุทโธทุกวันเห็นว่าตัวเองน่าเกลียดมีความโลภในการปฏิบัติไม่ชอบความทุกข์ขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติเพื่อพัฒนาต่อไปค่ะทำบ่อยๆนะมันจะพัฒนาเองแหละไม่ต้องพยายามพัฒนามันหรอกมีสติรู้กายรู้ใจเรื่อยๆมันจะค่อยพัฒนาไปเองแหละดีค่อยๆฝึกไปนะใจเราโลภให้รู้ทันนะตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะตัวโลภคืออยากดีให้รู้ทันตัวนี้นะมันหลอกเราให้วิ่งเร็วๆวิ่งเข้าสี่วิ่งเข้าสี่วิ่งเข้าสี่แล้วจะได้เข้าเส้นชัยมันหลอกเราผลักให้เราวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งก็คือปรุงไปเรื่อยๆพยายามปรุงดีไปเรื่อยๆให้รู้ทันมันเบอร์สามภาวนาสบายขึ้นเพราะเชื่อพระพุทธเจ้าไว้ก่อนว่าตัวเราไม่มีทำให้ความอยากได้ผลน้อยลงแต่ยังกังวลลึกๆเวลาภาวนาต่อเนื่องถ้ามีจิตตั้งมั่นพอจะเห็นสภาวะดับกิเลสเยอะแต่ไม่แรงเท่าเดิมหากรู้ทันก็ไม่ตามมันซึ่งส่วนมากไม่ทันแต่สำรวมมากขึ้นขอภาวนาให้หลวงพ่อดูค่ะให้ดูอะไรดูกายก็ต้องดูเอาเองดูจิตก็ต้องดูเอาเองนะให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อจะได้ประโยชน์นะเราไม่ได้ประโยชน์ ต้องเห็นด้วยตัวเองขณะนี้จิตเราติดความปรุงแต่งอันหนึ่งดูออกไหมเราแต่งจิตของเราจิตตรงนี้ไม่เป็นธรรมดาดูออกไหมนะโยนมันทิ้งไปถอยออกมาแยกเขี้ยวสิว่าง่ายดีแลบลิ้นอีก2 ที1เอา2ยังไม่เลิกรู้สึกไหมเราประคองตัวผู้รู้อยู่เนี่ยเราไปประคองให้มันนิ่งๆนะปล่อยมันอย่าไปประคองมันมีผู้รู้ก็ดีแล้วล่ะแต่ไม่ต้องไปรักษามันนะให้มันเห็นว่ามันเองก็เกิดดับได้
กล้าหน่อยกล้าหน่อยนะนี่กลัวมันจะไม่ดีนะตรงนี้ต่างหากอ่ะตรงนี้คือธรรมดานะแล้วถ้ามันปรุงแต่งที่ผิดไปจากตรงนี้ก็คือปรุงแต่งปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างให้รู้ทันเราจะได้รู้ทันความปรุงแต่งไม่งั้นเราก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้วเราก็แต่งแหมสบายอยู่งั้นเราเป็นคนดีแล้วเกินอะไรเงี้ยนั่นของหลอกๆทั้งนั้นเลยนะต้องถอยออกมานะเข้าไปอีกแล้วถอยออกมาเป็นคนธรรมดานะแล้วเราจะพัฒนารู้สึกไหมจิตตรงเนี้ยมันโปร่งมันโปร่งมันโล่งมันเบามากกว่าจิตที่เราไปรั้งเอาไว้ข้างในอันนั้นคือความปรุงแต่งนะอย่าไปหลงมันเบอร์สี่ปฏิบัติในรูปแบบเดินจงกรมประมาณ30 นาทีและนอนเจริญสติรู้สึกตัวร่วมด้วยดูร่างกายหายใจเห็นสภาวะตอนกำลังเคี้ยวและกัดมะเขือเทศแตกยังไม่ทันได้รับรู้รสแล้วคำว่าหวานผุดขึ้นมาจากกลางอกชนคางและริมฝีปากแล้วมันบอกเองว่าหวานเป็นคนมีโทสะแรงคิดมากอยากให้หลวงพ่อเมตตาการปฏิบัติว่าควรดูจิตหรือดูร่างกายดีคะของโยมสมาธิมันดีนะกำลังมันมากพองั้นถ้าเห็นจิตมันทำงานไปก็เห็นนะช่วงไหนกำลังมันตกก็ดูกายไว้ที่ภาวนาอยู่ดีนะดูไปเรื่อยๆสภาวะเกิดขึ้นแต่ละขณะสามารถเห็นเป็นช็อตนะเห็นได้เก่งอ่ะดูได้ละเอียดทำไปเรื่อยๆนะอย่าอยากได้ผลนะทำไปอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวบางทีเราก็คิดว่าเราแก่แล้วจะตายแล้วจะทันไม่ทันอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจเลยนะเวลา นอนอยู่อย่างเงี้ยนะแยกธาตุแยกขันธ์ไปรู้ทันความปรุงของกายของใจไปฝึกไปเรื่อยนะในทุกอิริยาบถนะดีภาวนาได้ดีนะไม่เสียทีหรอกอย่างเนี้ยเบอร์ห้าตั้งใจละชั่วทำดีทำประโยชน์ตามกำลังและโอกาสสวดมนต์ทำสมาธิทุกวันส่วนใหญ่รู้สึกถึงร่างกายที่หายใจกราบขอคำแนะนำครับทำดีแล้วนะถูกแล้วเห็นร่างกายมันหายใจไปเรื่อยๆแล้วถ้าจิตเราหลงไปนะก็ค่อยรู้เอานะภาวนาได้ดีนะราบรื่นดีไม่โลดโผนอะไรมากก็ดีแล้วล่ะโลดโผนมากยุ่งยากรู้สึกไปร่างกายนะไม่ใช่เราหรอกดูไปเรื่อยๆแล้วถ้ามีอะไรแปลกปลอมขึ้นในจิตมันเห็นเองถ้าจิตมันมีสมาธิอย่างนี้มันเห็นจิตได้เองดีทำไปเบอร์ 6 เบอร์ 6อย่าเกรงมากเดี๋ยวฟันกร่อนเบอร์ 6ดูกายหายใจเป็นวิหารธรรมหลวงพ่อให้ไปฝึกดูกายกับจิตเป็นคนละอันร่างกายไม่ใช่ตัวเรามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้อยู่ห่างๆออกไปเหมือนเป็นวัตถุอย่างหนึ่งขอหลวงพ่อชี้แนะเพิ่มเติมค่ะทำถูกแล้วล่ะนะทำอย่างที่ทำนี่แหละได้ดีอยู่ทำถูกแล้วนะทำไปอีกเบอร์ 7ใช้อานาปานสติเป็นกรรมฐานทำรูปแบบอย่างต่ำวันละ1 ชั่วโมงสติในชีวิตประจำวันยังไม่ต่อเนื่องมีความยึดติดในสิ่งต่างๆมากรู้ทันตัณหาที่ผลักดันและอัตตามานะได้ดีขึ้นขอหลวงปู่เมตตาแนะนำด้วยครับที่ทำอยู่นะใช้ได้นะ
ต่อไปมันจะรู้ได้เร็วขึ้นรู้ได้หลากหลายนะดีที่ฝึกอยู่ตรงนี้เราแทรกแซงจิตอยู่รู้สึกไหมอย่าไปแต่งให้มันอย่าไปแต่งให้มันนิ่งๆรู้อย่างที่มันเป็นนะแต่ว่าทุกวันก็แบ่งเวลาทำในรูปแบบนะจิตจะได้มีกำลังเป็นคนที่มีปัญญามากนะแล้วมันจะฟุ้งง่ายด้วยงั้นการทำในรูปแบบเนี่ยจะช่วยให้กำลังของจิตมันดีขึ้นทำในรูปแบบทุกวันนะมีเวลาระหว่างวัน5 นาที10 นาทีอะไรก็หายใจไปพุทโธไปอะไรก็ได้นะแล้วจิตมันจะได้มีกำลังจิตมันมีกำลังมันก็เห็นนะกายก็ของถูกรู้สุขทุกข์ดีชั่วก็ถูกรู้ต่อไปก็เห็นว่าจิตก็ถูกรู้ตรงนี้เราประคองจิตรู้สึกไหมนะไม่ต้องประคองมันนะว่าเรารักษามันแล้วก็เห็นโน่นก็ไม่เที่ยงไอ้นี้ก็ไม่เที่ยงแต่ตัวนี้มันเที่ยงนะไม่ต้องไปรักษามันแล้วก็เห็นมันก็เกิดดับเห็นไหมร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้านะเห็นไหมร่างกายพยักหน้ารู้สึกไปนะรู้สึกบ่อยๆนะรู้สึกกายไว้แล้วจิตมันเห็นชัดเองแหละตรงนี้ตึงเกินไปรู้สึกไหมตรงที่พอเราจงใจปุ๊บมันตึงมันแน่นขึ้นมารู้แบบธรรมดาไม่ต้องตั้งใจรู้แรงไปมันจะตึงยิ้มหวานสิเนี่ยจิตตรงเนี้ยคือจิตธรรมดาอยู่ตรงนี้นะอย่างนี้ไม่ใช่นะรู้สึกไหมมันรู้มันตื่นมันเบิกบานขึ้นในฉับพลันอย่างนี้นะนี่แหละคือตัวจิตผู้รู้แหละงั้นจิตผู้รู้ไม่ได้อยู่ข้างในนะไม่ใช่ไม่ต้องไปทำมันขึ้นมาจิตผู้รู้อยู่ตรงนี้แหละแล้วก็จริงๆนิพพานก็อยู่ตรงนี้แหละนะตรงนี้จิตเราหลงไว้ในความปรุงแต่งแล้วรู้ไหมนะก็แค่นี้แหละรู้สึกตัวธรรมดานะพอจิตปรุงแต่งรู้ทันก็แค่นี้แหละนะตอนไหนดูจิตไม่ออกก็เห็นร่างกายหายใจไปดีเบอร์ 7ถูกใจเบอร์ 8ทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมวันละ45 นาทีและสวดมนต์ก่อนนอนระหว่างวันใช้การรู้กายเห็นใจหลงคิดและความหงุดหงิดรำคาญได้บ่อยหมั่นดูเบื้องหลังการกระทำและคำพูดของตัวเองเห็นตัวมานะอัตตาความต้องการยอมรับจากหมู่คณะและคนใกล้ชิดรู้สึกใจยังฟุ้งเพราะก่อนหน้านี้ไปยุ่งกับโลกจนจิตหมดแรงขอหลวงปู่เมตตาแนะนำด้วยค่ะก็ยุ่งกับโลกแล้วจิตหมดแรงก็เรื่องปกตินะพอหมดธุระที่จะต้องยุ่งแล้วก็ภาวนาของเราสะสมของเราไม่เลวหรอกที่ฝึกนะค่อยๆทำพื้นจิตมันก็มีโทสะง่ายนะมันจะไม่พอใจง่ายก็รู้ทันมันไม่ว่ามันนะเวลาเห็นสภาวะแล้วก็มองความเป็นอนัตตาให้เยอะๆเห็นไหมจิตจะรำคาญก็เป็นของจิตเองจิตจะฟุ้งซ่านก็เป็นของจิตเองนะคอยดูบ่อยๆดูว่ามันทำงานได้เองแต่ไม่คิดเอาจนมันล้ำหน้านะอย่างจิตมีโทสะแล้วก็มันมีโทสะเองแล้วเราก็มีโทสะต่ออะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะนั้นปัญญามันล้ำหน้าไปแล้วสู้กิเลสไม่ได้รู้สภาวะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วมันจะเห็นนะทุกอย่างมันไม่มีเราทุกอย่างมันบังคับไม่ได้
ที่ส่งกันบ้านวันนี้ดีทุกคนนะใช้ได้ มีเรื่องต้องปรับนิดหน่อยอยู่2 คนเบอร์2นะจิตมันชำนาญที่จะเข้าไปเพ่งนะมันชอบไปรวบเข้ามาแล้วก็เพ่งจ้องไว้เงี้ยเบอร์3มันชอบทำจิตจ้าๆอย่างนะนิ่งๆไปแต่งจิตให้นิ่งๆนะให้รู้ทันนะนั่นคือความปรุงแต่งวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะไปทำเอาพวกที่อยู่ในห้องในศาลาเนี้ยรู้สึกไหมตอนที่หลวงพ่อตรวจการบ้านนะจิตพวกเราไปไหนรู้สึกไหมพอหลวงพ่อหยุดการตรวจการบ้านนะรีบเรียกให้จิตกลับมาส่วนใหญ่นะแต่เกี้ยมฟังเพลินไปเลยนะกรรมฐานเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะคอยรู้สึกของเราไว้คนอื่นยังไงก็ช่างก็คอยรู้สึกของเราเรื่อยๆไม่ยากแต่อย่าละเลยอดทนดูแล้วดูอีกนะอดทนเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเมื่อเช้านี้ก็มีหลายคนนะไปส่งกันบ้านหลวงพ่อก็เห็นมีความเปลี่ยนแปลงที่น่าดูดีหลายคนอยู่ค่อยๆฝึกวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ1 ชั่วโมงพอดี